สมมุติว่าคุณวางกล้องถ่ายรูปอยู่กับที่ในตำแหน่งเดียวนั้นแล้วถ่ายภาพท้องฟ้าในเวลาเดียวกันของทุกวันอยู่ตลอดทั้งปีและให้ซ้อนภาพทั้งหมดบนภาพของแต่ละภาพดวงอาทิตย์จะมีลักษณะเป็นอย่างไรในภาพที่ซ้อนรวมกันนั้นเป็นภาพจุดเดียวเป็นภาพเส้นวงกลมหรือเปล่าไม่ใช่ทั้งสองอย่างมันค่อนข้างแปลกรูปที่ปรากฏเป็นเลข8เรียกกันว่าแอนนาเลมมาของดวงอาทิตย์ทำไมล่ะการเคลื่อนที่ของโลกสร้างวัฏจักร 2-3 อย่างประการแรกมันหมุนบนแกนโลกประมาณ1รอบในทุก24ชั่วโมงซึ่งทำให้เกิดดวงอาทิตย์ขึ้นและดวงอาทิตย์ตกในขณะเดียวกันมันทำให้เกิดวัฏจักรที่ช้ากว่าคือการโคจรรอบดวงอาทิตย์ซึ่งใช้เวลาโคจรประมาณทุกๆ365วันแต่มีการหักมุมเมื่อเทียบกับการโคจรของมันโลกไม่ได้หมุนในแนวที่มีขั้วโลกเหนือชี้ขึ้นตรงแต่แกนของมันหมุนในลักษณะเอียงคงที่อยู่ที่ 23.4 องศาตั้งหากล่ะเรียกว่าแกนเอียงระนาบวงโคจรของโลกหรือค่าของมุมเอียงการเอียงที่ 23 องศาอาจดูเหมือนไม่สำคัญแต่นี่เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เราได้เห็นฤดูกาลที่แตกต่างกันเนื่องจากแกนยังคงเอียงไปในทิศทางเดียวกันในขณะที่โลกทำให้เกิดวงโคจรปีที่มีระยะเวลายาวนานในแต่ละปีเมื่อครึ่งหนึ่งทางตอนเหนือของโลกยังคงเอียงไปทางดวงอาทิตย์ในขณะที่ครึ่งทางใต้เอียงออกไปและในทางกลับกันสิ่งที่เราเจอก็คือฤดูร้อนและฤดูหนาวนั่นเองในช่วงฤดูร้อนของซีกโลกหนึ่งดวงอาทิตย์ปรากฏสูงขึ้นบนท้องฟ้าซึ่งทำให้กลางวันยาวนานและอบอุ่นขึ้นทั้งนี้มีปีละครั้งที่การเอียงของดวงอาทิตย์มุมระหว่างเส้นศูนย์สูตรกับตำแหน่งบนโลกที่ดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่ตรงเหนือศีรษะจะเอียงถึงขีดสูงสุดเราเรียกวันนี้ว่าฤดูร้อนอายันซึ่งเป็นกลางวันที่ยาวนานที่สุดของปีและเป็น1วันที่ดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นสูงสุดบนท้องฟ้าดังนั้นการเอียงของแกนโลกอธิบายได้บางส่วนว่าทำไมดวงอาทิตย์เปลี่ยนตำแหน่งในท้องฟ้าและมีความยาวของแอนนาเลมมาเท่ากับ 46.8 องศาเต็มของการเบนลงของดวงอาทิตย์ตลอดทั้งปีแต่ทำไมถึงมีลักษณะเป็นเลข8และไม่ใช่เป็นแค่รูปเส้นตรงเท่านั้นนี่เป็นเพราะคุณลักษณะอย่างอื่นของการปฏิวัติของโลกการเยื้องศูนย์กลางของวงโคจรการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นวงรีซึ่งระยะทางการโคจรรอบดวงอาทิตย์มีการเปลี่ยนแปลงที่จุดต่างๆกันการเปลี่ยนแปลงที่สอดคล้องกันของแรงโน้มถ่วงเป็นสาเหตุให้โลกเคลื่อนตัวเร็วที่สุดในเดือนมกราคมเมื่อถึงจุดที่ใกล้ที่สุดกับดวงอาทิตย์จุดเพริเฮเลียนและมีการเคลื่อนตัวช้าที่สุดในเดือนกรกฎาคมเมื่อมันถึงจุดที่ไกลที่สุดจุดอเฟเลียนการเยื้องศูนย์กลางของวงโคจรหมายถึงเวลาเที่ยงสุริยะซึ่งเป็นเวลาที่ดวงอาทิตย์อยู่สูงสุดบนท้องฟ้าไม่ได้เกิดณจุดเดิมของวันดังนั้นนาฬิกาแดดอาจจะร้อนมากเท่ากับเวลาในอีก16นาทีต่อมาหรือช้ากว่านาฬิกาปกติถึง14นาทีในความเป็นจริงเวลานาฬิกาและเวลาแดดตรงกันเพียงปีละ4ครั้งเท่านั้นความกว้างของแอนนาเลมมาหมายถึงขอบเขตของความคลาดเคลื่อนนี้และเมื่อหลายปีก่อนผู้คนรู้เวลาที่ถูกต้องได้อย่างไรกันส่วนใหญ่ในประวัติศาสตร์มนุษย์การดูเวลาตามตำแหน่งของดวงอาทิตย์ก็ใกล้เคียงพอสมควรแล้วแต่ในยุคสมัยใหม่ความแตกต่างระหว่างนาฬิกาแดดกับนาฬิกากลไกกลายเป็นเรื่องสำคัญสมการเวลาเกิดขึ้นโดยทอเลมีและต่อมาได้มีการปรับใช้ตามผลงานของโจฮันเนสเคปเลอร์ซึ่งแปลงค่าระหว่างเวลาแดดที่ปรากฏกับเวลาสำคัญที่เราทั้งหมดต้องพึ่งพาแม้แต่บนแผนที่ลูกโลกยังเคยพิมพ์แอนนาเลมมาไว้บนลูกโลกเพื่อให้ผู้คนสามารถกำหนดความแตกต่างระหว่างเวลานาฬิกากับเวลาแดดตามวันเวลาของปีได้เพียงแต่วิธีที่แอนนาเลมมาปรากฏนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหนมันอาจจะเอียงไปที่มุมหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับลัติจูดของคุณหรืออยู่กับหัวถ้าคุณอยู่ที่ซีกโลกใต้และถ้าคุณอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นคุณอาจจะพบบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงขึ้นอยู่กับการเยื้องศูนย์กลางของวงโคจรและการเอียงของดาวเคราะห์ดวงนั้นแอนนาเลมมาอาจจะปรากฏเป็นรูปหยดน้ำตารูปไข่หรือแม้แต่เส้นตรงไม่พร้อมที่จะกลับมาสู่โลกของความเป็นจริงใช่ไหมดูวิดีโอเหล่านี้หรือสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อสำรวจค้นคว้าวิทยาศาสตร์ปรัชญาและความลึกลับของจักรวาลต่อไป